Hello， 大家好，歡迎收睇咧 MyCaleb 嘅 YouTube 影片啊！咁上一集之後咧，其實我亦都收到好多朋友仔 inbox 我啦，就話究竟其實喺曼谷呢度裝修或者做一啲嘅 decoration 係點樣樣嘅咧？今日我真係有好難得嘅機會，點解咧？我就請咗我嘅 interior 同事上嚟啦。咁就係半星同電啊！咁佢哋兩個通常都好忙嘅，成日出去度尺啊，或者幫佢哋接生意咁樣嘅。咁今日難得我捉住佢哋咧，就同大家咧有一個少少嘅分享，我喺曼谷或者泰國呢度裝修其實有啲咩嘅事情係要注意嘅。สวัสดีครับคุณเซนสวัสดีคุณดีนจะแนะนำให้ทุกคนค่ะเซนนะคะเป็น interior design ครับติ่งครับเป็น interior design เหมือนกันครับผม咁咧星咧就係我哋其實我哋公司嘅 interior designer 嘅。咁電咧電哥咧，我就係電哥咧，咁佢咧就係我哋嘅大師傅嚟嘅。咁佢就負責幫工人嘅一啲嘅日常嘅裝修工程啦。咁今日咧我都用一個好特別嘅方式去同佢哋做一個嘅分享或者一個問答環節啦。咁我就會用廣東話，咁佢哋就會答泰文嘅，係啦。咁俾大家容易啲明白啦。咁想首先問一問你哋先，咁我哋其實你都知道我哋接裝修生意啦，咁我哋其實裝修嘅時候嘅項目或者通常我哋裝修嘅 style 最多係乜嘢嘅？ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราก็จะมีสไตล์มีไอเดียที่แตกต่างกันออกไปนะคะเขาก็จะเอามาคุยกันก่อนที่จะเริ่มงานส่วนใหญ่ที่เราทำก็จะเป็นบ้านเป็นคอนโดแล้วสไตล์ที่เราทำก็จะเป็นโมเดิร์นหรือไม่ก็มินิมอลประมาณนี้我諗都係嘅，因為好多人都係而家中意啲簡約式啊，或者係摩登式，好似一啲古典嘅。好，咁跟住我都想問 Dean 啦，就係譬如我哋除咗做一啲嘅住宅嘅項目之外啦，其實我哋亦都有接一啲店鋪嘅裝修生意嘅。咁可唔可以都同大家分享下，通常咧裝修呢啲店鋪咧，佢哋嗰啲店係做啲咩生意㗎？ถ้าถามว่าตึกแถวนี้ควรจะทำออฟฟิศหรือคาเฟ่ดีจริงผมว่าสองอย่างนี้มันเป็นแทบจะเป็นของคู่กันเลยครับเพราะว่าตึกแถวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชั้นหนึ่งเป็นคาเฟ่ชั้นสองเป็นออฟฟิศหรือบางทีสิ่งที่ผมไปทำอย่างเงี้ยหรือไปเห็นมาข้างล่างเป็นโรงงานไอศครีมข้างบนเป็นออฟฟิศกันจริงๆแล้วผมว่าชั้น2เนี่ยควรจะเป็นออฟฟิศแต่ชั้น1เนี่ยเป็นอะไรก็ได้จริงๆแล้วผมว่ามันไปด้วยกันได้เราใช่ไหมใช่ครับใช่咁佢都話其實好多人都譬如啲店鋪啲 shop house 我哋呢啲咁樣樣啦，下面地下通常做 cafe 或者做一啲飲食生意，咁上面2、3樓咧都通常做 office 嘅。咁佢話呢個咧係一個好正常嘅 form 嚟嘅，咁好似我哋咁咯，真係。咁所以就好期待。好，咁其實咧我哋講開店鋪 shop house 啦，咁我之前嘅影片都講過俾大家聽咧，其實好多店鋪都好舊嘅。咁好似今次半星同店佢哋嘅同事同埋佢啦，幫我哋去裝修或者翻新呢個 shop house 嘅時候啦，其實我哋去睇呢個 shop house 咧，去裝修有啲乜嘢要注意咧？ก็จริงๆถ้าตึกนี้ครับที่งานเฉพาะงานนี้ที่เราทำกันก็คือด้วยมันเป็นตึกเก่าแล้วอะไรเงี้ยระบบต่างๆที่มันซัพพอร์ตเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบโบราณเลยครับก็คือสิ่งที่ไม่ว่าจะของใหม่ที่เราจะต้องเอามาวางมาใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะไม่ซัพพอร์ตกับระบบเดิมการว่าเราค่อนข้างจะต้องทำใหม่ตั้งแต่แรกไม่ว่าจะระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างอะไรเงี้ยครับเริ่มแต่ความยากของมันก็คือในสำหรับงานนี้นะครับปกติเราเนี่ยเราจะทำตั้งแต่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ขึ้นมาแต่ที่นี่จะสลับกันจะแปลกนิดนึงเราทำแต่ชั้น3 2 1เพราะว่ามีเหตุผลครับอย่างนี้คือชั้น3เนี่ยด้วยที่ทางสุรินทร์จะต้องรีบย้ายมาอยู่เราจึงต้องทำให้เสร็จก่อนภายใน5 วันถ้าจำไม่ผิดประมาณ5 วันแต่ก็ทำอยู่อันนี้สเต็ปเราไปก็ต้องเป็นชั้น2เพราะว่าต้องทำให้เสร็จภายใน2 อาทิตย์หลังจากนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานเพิ่มเติมที่มาอยู่แล้วก็อาจจะมีคนตรวจสอบอะไรความเรียบร้อยต่างๆมาดูอะไรเงี้ยก็จำเป็นจะต้องเสร็จต่อจากนั้นทีนี้เราก็ทำมาแล้ว3 2 1ทีนี้ก็กลับกันเป็นว่าสลับกันมาทำอันแรกมาเป็นอันหลังโอเคแต่ว่าชั้น1เนี่ยปัญหาไม่ค่อยมีครับเพราะว่าด้วยเวลาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ฟิกแล้วก็แล้วแต่ละก็คือมีเวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทีนี้ถามว่าการทำตึกเก่าหรือว่าทำตึกใหม่เนี่ยสำหรับคนที่แบบอยากทำร้านหรือว่าทำออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยแน่ครับคือตึกเก่าเนี่ยมันทำยากไปแล้วยังไงมันต้องแบบคุยกันดีๆแล้วก็เริ่มกันใหม่แต่แรกเลยซึ่งค่าใช้จ่ายและเจนมันก็ต้องแพงตามไปตามนั้นแต่ก็มันจะทำทีเดียวแล้วจบเลยหรือถ้าแบบเราอยาก
คนที่สนใจแบบอยากเปิดร้านแต่ไปเช่าในห้างแบบแพงๆเลยอะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์แล้วว่าเราอยากได้ผนังแบบนี้นะหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันมีกฎข้อจำกัดของสถานที่เยอะแต่อย่างเงี้ยเราสามารถใส่ได้เต็มร้อยแล้วแต่คุณคาเลหรือว่าใครลูกค้าต้องการอะไรเงี้ยเราได้ทันที係啊，其實真係好唔同嘅。咁佢頭先阿冠癲佢講咗，其實有好多嘢真係要注意咯。即係特別我上一集講過一啲嘅水電啊，或者佢哋，因為通常啲 shop house 真係好舊嘅，即係你要翻新啊等等都係要需時嘅，係啦。咁當然啦，因為我哋都好急，今次一定要用到一個新 office，所以對於佢哋嚟講時間都好緊迫嘅。不過佢哋都講咗一樣嘢就係話。如果你係做 shop house 同埋你去可能去啲shopping mall 度將個 office 個分別係咩咧？就係話其實你 shop house 真係可以自由地去將自己 design 去擺落去咯，即係你想點整就點整，但係可能喺啲 office 或者商場裏邊佢哋就有一定規格同埋限制咯。咁我覺得呢個係第一個分別嚟嘅。好啦，咁咧跟住落嚟都想問癲嘅就係話，其實佢都做咗我哋同事4年啦嘅4年喎，真係時間好快過。咁呢4年裏邊，我都想問癲，你覺得即係同香港人合作啊，或者同一啲嘅泰國人去合作，其實有咩分別咧？或者你自己感受係點樣嘅？โอเคครับคือจริงๆเราโชคดีมีโอกาสที่ได้แบบทำงานกับชาวต่างชาติเยอะแบบว่าไม่ว่าจะให้ออฟฟิศเขาอยู่อเมริกายุโรปอะไรก็แล้วแต่ครั้งนี้ก็คืออย่างได้มาทำกับคุณเกเลบเนี่ยให้ออฟฟิศก็คือเป็นชาวฮ่องกงนะครับความแตกต่างจริงๆเลยที่ผมได้สัมผัสมาจากที่ชาวต่างชาติแบบที่เราทำมาครับผมว่าที่เนี่ยคือค่อนข้างจะให้ความสำคัญและให้เกียรติกับทีมงานผู้ร่วมงานเหมือนเราเนี่ยไปอยู่ในองค์กรก็เลยนะครับคือต้องบอกจริงนี่คือต้องขอบคุณด้วยจริงๆครับเพราะว่าขอบคุณมากเพราะว่าเราไม่เคยได้สิ่งอะไรแบบนี้สำหรับชาวต่างชาติที่เป็นชาติอื่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากับฮ่องกงเนี่ยเราได้ความสำคัญกับวันพิเศษต่างๆไม่ว่าจะวันคริสต์มาสเองก็ดีปีใหม่หรือว่าตรุษจีนใช่ครับก็คือผมก็และทีมงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ถูกรับเชิญไปปาร์ตี้กันไปคุยกันหรือว่าไปร่วมสนุกกันอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากเฮดออฟฟิศที่เป็นชาติอื่นค่อนข้างสูงแล้วมีความเป็นแบบแฟมิลี่มากกว่าประมาณนั้นครับ咁我自己都好開心嘅，因為其實合作咗4年啦，咁我佢哋嘅 team 同埋即係呢班同事啦，可以話即係阿盤星同癲，即係佢哋會好 participate 落我哋啲 parties 啊，或者其實我哋都想將香港嘅節日帶嚟即係 Bangkok，有時我哋會放農曆新年假、Christmas 假都會放，跟住叫佢哋一齊去玩。咁我覺得特別佢哋啲師傅們啊，佢哋都會有2盤同3盤，即係佢哋都會一齊去玩。我覺得呢樣嘢係好開心嘅。咁同埋成件事係成個 teamwork 去做。咁佢啱啱 share 我先諗係喎，即係其實當中我哋都經歷咗好多嘢，咁我哋都好多謝佢，即係佢哋一路亦幫我哋做咗好多嘅 project 啊，亦都好用心努力去諗啊個 design 啊點樣咁樣。咁所以都好嘅。咁當然啦，我哋喺文化上面一定有差異嘅，係啦。咁我之前嘅episode 都講過。咁所以我哋都會不斷去即係互相去配合咯。咁都講開即係同泰國人同埋香港人合作啦，或者一啲嘅外國人合作啦。咁阿冠星同埋癲其實佢哋都係一個好有經驗喺呢一行嘅工作者嚟嘅。咁我都想問佢哋即係之前接過泰國人嘅生意啦，同埋而家即係接香港人嘅生意咧，其實佢哋嘅 expectation 你可唔可以分享下會唔會都有啲分別嘅咧？ได้ครับก็คืออันดับแรกเลยถ้าเป็นลูกค้าคนไทยเนี่ยสมมุติว่าเราทำโต๊ะนี้นะฮะเขาจะถามก่อนเลยว่าวัสดุอะไรทนไหมอันนี้คืออันดับแรกสมมติว่าเราจะบิวอินอะไรเขาสักอย่างหรือทำอะไรให้เขาเนี่ยเหมือนคำถามของคนไทยเนี่ยจะถามว่าทำจากอะไรก่อนเลยนะฮะอันดับแรกเลยแล้วก็ถามว่าเรื่องแพงไหมหรืออะไรเขาจะไม่ค่อยถามเขาจะถามว่าทำด้วยอะไรอย่างเช่นไม้สักไหมหรือว่าอะไรแบบเป็นไม้จริงไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้เลยครับแต่คนฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นว่าแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้ไม้สักทองนะโครงต้องเป็นไม้จริงนะไม่เคยมีแบบนั้นคือคนฮ่องกงเขาจะแบบว่าฉันอยากได้แบบนี้ก็คือแบบนี้วัสดุอะไรแล้วแต่คุณไปหามาของมันใช้ได้ประมาณนี้คือความแตกต่างที่แบบค่อนข้างจะชัดแล้วก็อีกอย่างนึงคือคนไทยเนี่ยจะชอบบิวอินทุกอย่างแบบต้องแบบดีเป๊ะแบบเข้าที่แบบแต่ว่าอย่างที่เคยทำร่วมงานกับลูกค้าฮ่องกงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องบิวอินเขาสามารถที่จะซื้อตามช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆได้เพื่อเอามาลงแค่นั้นครับก็คือความแตกต่างที่ค่อนข้างจะเห็น
我都想最後問兩位啦，因為咧講真，裝修 shop house 有一定嘅挑戰性喺度嘅。咁我哋咧你知啦，都好快人快賣啦。有時咧同佢哋講咗個 concept，我中意要 loft，我中意 modern。咁啊，求其喺張紙度畫完之後咧，其實就叫佢哋去諗㗎啦。咁我都想問下兩位啦，你哋點樣將我哋口噏同埋畫紙嘅 concept 真係今次即係令到我哋 office 呢個靚 office 成真咧？ค่ะก็คือสำหรับออฟฟิศนี้ก็คือท้าทายเหมือนกันเพราะว่าลูกค้ามี reference เป็นรูปมาให้ดูแล้วก็ในสภาพของตึกนี้ก็ค่อนข้างเก่าเราก็จะแบบว่าว้าวจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบปรึกษากันหนักมากว่าจะทำยังไงดีช่วยกันแชร์ไอเดียว่าไปมาว่าอ้าวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ใช่ครับคือจริงๆเริ่มแรกที่เราคุยกันกับการทำที่เนี่ยโปรเจกต์นี้ใช่ไหมทุกอย่างมาจากเรฟเฟรนซ์หมดเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยครับก็เราก็มาการดูกันว่าเฮ้ยเรฟเฟรนซ์ประมาณนี้เหมือนอย่างที่บอกครับคือมาวาดให้ดูสเก็ตให้ดูอะไรเงี้ยฉันอยากได้แบบนี้แต่จริงๆนะครับคือเราเป็นการร่วมมือมากกว่าก็คือเราคุยกันเลยว่าอันนี้ได้หรือไม่ได้แล้วพอเริ่มทำงานจริงนะครับเราก็เริ่มมาดูเบสออนบัดเจ็ตแล้วว่าไอสิ่งที่เราคุยกันอยากได้เนี่ยมันทำจริงได้ไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆถ้าไม่ได้ทางสุพิมเนี่ยเราก็ทำไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราเสนอไปว่าอันนี้มันแพงไปนะจะลดสเปคไหมทางสุพิมก็โอเคเพราะว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงกันนะราคาสเปคมันหมายถึงว่ารูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะถูกกว่าเยอะเราก็เลือกใช้อันนั้นได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้โปรเจกต์เนี้ยมันก็เริ่มจาก reference จนมาเป็นณตอนนี้ครับ都係嘅，因為咧我同我 business partner 一開始俾咗個 concept 佢哋lock 係咪 out modern 有個面層殘推出嚟咁多嘅啫，咁多資料，跟住我哋就講咗好多 reference 俾佢哋睇，即係可能我諗超過100張嘅相啦，即係譬如喺每一個角落啊，個地嘅色啊，譬如有5個 reference 咁樣啦。咁佢哋真係好有心機，即係佢哋好有耐性咧，就慢慢將佢縮細咯，即係由闊到幼咁樣。咁就同我哋講，喂，究竟其實呢個 OK 好靚，咁但係擺落去呢間店鋪裏邊嗰個實用性啊係點樣樣咧，同埋嗰個價錢相對上點樣樣咧，咁佢就會幫我哋分析咯。咁最後就係 cross out 好多 criteria， 最後就有個 final 嘅模樣出咗嚟。咁所以我都好多謝佢哋好有耐性去睇我哋嗰啲 reference picture 啦，同埋 make it real 咯，即係令到成件事真係成件事好靚。而家即係我哋有啲客人上到嚟，佢都話哇 office 都係好舒服好靚。咁所以都再及半卡半星同埋半癲啦。好，今日咧都好開心，半癲啦同埋半星咧嚟到我哋 interview 同我哋分享及半卡。咁咧希望大家咧都唔好忘記 comment、like and share。多謝收睇 My Caleb 影片及半卡。